พื่อที่จะตัดนะครับตัดตรงนี้นะครับก็เอาแผ่นลงนะครับก็เสร็จแล้วนะครับตรงไม้นะตรงไม้ก็เข้าแบบนี้ครับเอาอะไรนะครับขึ้นไปยืนได้เลยครับ